ามสั่งอาหารทะเลราคาดีเริ่มต้นแค่จานละ60 บาทร้านนี้อยู่สุดหาดวอนชื่อร้านป้าเล็กแค่วัตถุดิบของร้านก็คือเลิศเวอร์ของสดสะอาดส่งตรงจากท่าเรืออันนี้คือเอาไปทำตามสั่งได้หมดเลยเองอยากกินแบบไหนต้มผัดแกงทอดสามารถสั่งได้หมดวันนี้ค่ะสั่งมากินประมาณ2อย่างและต้มจืด1ใครที่ชอบกินไข่ปลาอินทรีคือจานนี้เลิฟเวอร์มากไข่ปลาอินทรีหมูกรอบผัดกะเพราโอ้โหครบเครื่องเด็ดมากและเผ็ดมากกะเพราหอยแมงภู่นี่ก็คือเดอะเบสหากินยากหอยแมงภู่ตัวใหญ่และให้เยอะขนาดต้มจืดเต้าหู้หมูสับธรรมดาก็คือโคตรอร่อยอ่ะพวกเองใครอยากกินร้านป้าเล็กอยู่แถวหาดวอนเลยลงน้ำปลามานิดนึงลองมาดูได้